แล้วนะคะแล้วก่อนฝนจะมาเราก็เลยเดี๋ยวทำต่อเองเอาต้นแมริโกหรือว่าดอกดาวเรืองจากหลังบ้านเอามาปลูกไว้รอบกับต้นมะพร้าวหรือพาล์มทรีนะคะหน้าบ้านตรงนี้นะคะเวลาเราปลูกเราก็ไม่ต้องรดน้ำอะไรเพราะว่ามันได้สปริงเกอร์จากสนามหน้าบ้านด้วยก็คงจะอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยฝนกำลังจะมาเราก็คงไม่ต้องรดน้ำอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติก็แล้วกันเดี๋ยวดูใหม่มาแล้วค่ะฝนไปแล้วไม่ต้องออกไปรดน้ำต้นไม้อะไร